ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทะนังในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์และการพิสูจน์ยังมีพลังอีกรูปแบบหนึ่งที่สืบทอดมานับพันปีพลังที่ไม่สามารถวัดค่าได้ด้วยเครื่องมือใดๆแต่ผู้คนนับล้านกลับสัมผัสได้ถึงอานุภาพของมันเราเรียกสิ่งนั้นว่าพลังแห่งพุทธคุณคลิปนี้เราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์แต่เราจะเดินทางสู่พรมแดนแห่งความรู้เหนือมิติที่ซึ่งแนวคิดทางจิตวิญญาณมาบรรจบกับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์สุดล้ำเพื่อสำรวจความเป็นไปได้ที่ว่าพลังแห่งความเชื่อพลังแห่งจิตอันบริสุทธิ์จะสามารถส่งผลต่อโลกทางกายภาพได้อย่างไรโดยมีข้อมูลอ้างอิงจากนักวิชาการระดับโลกและตอบคำถามสำคัญสำหรับสายหมู่แท้ๆทั้งหลายที่ยังสงสัยว่าทำไมวิทยาศาสตร์กระแสหลักถึงยังไม่ยอมรับเรื่องนี้ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้เราต้องปรับความเข้าใจให้ตรงกันถึงแก่นแท้ของคำว่าพุทธคุณที่ทุกคนอาจทราบดีอยู่แล้วว่าคำนี้ไม่ได้หมายถึงอำนาจวิเศษแบบในภาพยนตร์แต่หมายถึงคุณภาพอันสมบูรณ์แบบของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสภาวะที่จิตของมนุษย์สามารถพัฒนาไปถึงได้เราจะมาเจาะลึกในคุณทั้ง3ประการนี้1คือพระปัญญาคุณนี่ไม่ใช่แค่ความฉลาดหรือความรู้จากการอ่านแต่คือยถาภูตญาณทัศนะการเห็นแจ้งความจริงของโลกและชีวิตตามที่มันเป็นจริงปราศจากอคติและความบิดเบือนจากกิเลสปัญญานี้เปรียบดังแสงสว่างที่คมกริบสามารถตัดทำลายความมืดบอดหรืออวิชชาที่ห่อหุ้มจิตใจของเรามันคือพลังแห่งความจริงที่ทำให้เราไม่หลงไปกับสิ่งลวงตา2คือพระบริสุทธิ์ที่คุณความบริสุทธิ์นี้คือการที่จิตนั้นสะอาดหมดจดจากมลทินทั้ง3ประการที่คอยกัดกร่อนจิตใจมนุษย์นั่นคือโลภะหรือความอยากโทสะหรือความโกรธเกลียดและโมหะหรือความหลงหากเปรียบจิตเป็นสถานีวิทยุกิเลสทั้ง3ก็เปรียบดั่งคลื่นรบกวนที่ทำให้สัญญาณขาดหายและบิดเบี้ยวจิตที่บริสุทธิ์จึงคือจิตที่ส่งสัญญาณที่ใสสะอาดออกมาเป็นพลังงานที่สงบเย็นและมั่นคงไม่สั่นไหวไปตามอารมณ์กระทบ3คือพระมหากรุณาธิคุณนี่ไม่ใช่แค่ความสงสารที่มองดูอยู่ห่างๆแต่เป็นความปรารถนาดีอย่างยิ่งใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดที่ต้องการให้สรรพสัตว์ทั้งปวงพ้นจากความทุกข์เป็นพลังงานเชิงรุกที่แผ่ขยายออกไปอย่างไร้ขอบเขตไม่มีการแบ่งแยกว่านี่คือมิตรหรือศัตรูมันคือพลังแห่งความรักอันไพศาลที่พร้อมจะโอบอุ้มทุกชีวิตหากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพพระพุทธคุณก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างหรือปัญญาให้ความอบอุ่นหรือกรุณาและตัวมันเองคือพลังงานอันบริสุทธิ์ที่เผาไหม้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาและสาดส่องแสงไปยังทุกคนอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชังการที่เราน้อมระลึกถึงพุทธคุณก็คือการปรับจูนเครื่องรับในใจของเราให้ตรงกับความถี่ของดวงอาทิตย์ดวงนี้นั่นเองครับเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าพุทธคุณคืออะไรคำถามต่อมาคือแล้วมันไปอยู่ในวัตถุเล็กๆอย่างพระเครื่องได้อย่างไรอันเจตนารมณ์ดั้งเดิมของการสร้างพระเครื่องและวัตถุมงคลในสมัยโบราณนั้นไม่ใช่การสร้างวัตถุเพื่ออวดอ้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่เป็นการสร้างสื่อที่มีเป้าหมายสูงส่งกว่านั้นมากคือใช้รูปธรรมซึ่งหมายถึงพระเครื่องเพื่อนำไปสู่นามธรรมซึ่งหมายถึงพุทธคุณเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทธานุสติเป็นการสร้างวัตถุเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจและเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำความดีหรือทำบุญร่วมกันโดยทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งศรัทธาในอำนาจแห่งพุทธคุณซึ่งก็คือพลังแห่งความดีงามของพระพุทธเจ้านั่นเองครับซึ่งเราจะมองเรื่องนี้ผ่าน2เลนส์ที่แตกต่างแต่ทรงพลังนั่นคือประสาทวิทยาและมนุษยวิทยา 1. กลไกพลาซิโบเชิงลึกจากความเชื่อสู่การเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพเราจะพูดถึงหนังสือ You Are the Placebo ของดร. โจ ดิสเพนซาเพื่อเจาะลึกกระบวนการที่มันซับซ้อนกว่าแค่การหลั่งสารแห่งความสุขทันทีที่ความศรัทธาของคุณถูกจุดขึ้นโดยการเห็นหรือสัมผัสวัตถุมงคลมันเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ในระบบประสาทสมองจะสั่งการให้ระบบประสาทอัตโนมัติเปลี่ยนโหมดการทำงานจากภาวะสู้หรือหนีที่เต็มไปด้วยความเครียดและความกลัวไปสู่ภาวะพักและผ่อนคลาย
ในภาวะนี้ร่างกายจะลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลซึ่งเป็นตัวการทำลายเซลล์และกดภูมิคุ้มกันและจะเพิ่มการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นนี่คือคำอธิบายทางชีววิทยาว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกว่าได้รับการคุ้มครองหรือหายจากอาการป่วยเล็กๆน้อยๆเมื่อมีวัตถุมงคลติดตัวเพราะความเชื่อมั่นของพวกเขาได้แฮ็กระบบชีวภาพของตัวเองให้เข้าสู่สภาวะที่ดีที่สุดวัตถุมงคลจึงไม่ใช่แค่ยาหลอกแต่เป็นกุญแจที่ไขเข้าไปสั่งการกลไกการเยียวยาและการปกป้องตัวเองที่มีอยู่แล้วในร่างกายของเรา 2. ปรากฏการณ์ฮีเอโรฟานีเป็นปรากฏการณ์ที่พลังหรือภาวะอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งโดยปกติแล้วอยู่อีกมิติหนึ่งที่มองไม่เห็นได้ทะลุผ่านเข้ามาปรากฏให้รับรู้ได้ในโลกสามัญของเราในขณะที่วิทยาศาสตร์มองที่สมองนักประวัติศาสตร์ศาสนาอย่างเมอร์เซียเอเลียเดมองไปที่ความหมายเขาใช้คำว่าฮีเอโรฟานีเพื่ออธิบายถึงการสำแดงตนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกมนุษย์เขาบอกว่าพิธีปลุกเสกคือการสร้างฮีเอโรฟานีขึ้นมามันคือการดึงเอาวัตถุชิ้นหนึ่งออกจากเวลาและพื้นที่สามัญที่ไหลไปเรื่อยๆแล้วนำมันเข้าไปประดิษฐานในเวลาและพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเมื่อคุณถือพระเครื่องแล้วตั้งจิตอธิษฐานในชั่วขณะนั้นคุณกำลังก้าวออกจากเวลาของนาฬิกาที่เต็มไปด้วยความกังวลไปสู่เวลาศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้กาลเวลาและเชื่อมต่อกับคุณธรรมอันสูงสุดวัตถุมงคลจึงเป็นสมอที่ตรึงเราไว้กับมิติแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทำให้จิตใจของเรามีที่พึ่งและไม่ถูกพัดพาไปตามกระแสโลกที่วุ่นวายนี่คือพลังที่เกิดขึ้นในมิติของความหมายซึ่งทรงพลังไม่แพ้พลังงานในมิติทางกายภาพเลยนอกจากนี้ยังมีงานวิจัยและทดลองของเออร์วิน ลาสโลนักวิชาการนักปรัชญาวิทยาศาสตร์นักทฤษฎีระบบเจ้าของรางวัลสันติภาพถึง3รางวัลได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพถึง2ครั้งในปี 2004 และ 2005 เกี่ยวกับการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความเชื่อมโยงของมนุษยชาติและโลกรวมถึงปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยหลายแห่งในสหรัฐอเมริกาแคนาดาฟินแลนด์และฮังการีเพื่อเป็นเกียรติแก่ผลงานทางวิชาการทั้งหมดของเขาซึ่งหนึ่งในทฤษฎีทางวิชาการของเขาชี้ให้เห็นว่าอำนาจจิตและพุทธคุณไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติแต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเชื่อมต่อระหว่างจิตสำนึกของเรากับสนามอาคาชิกซึ่งเป็นสนามข้อมูลพื้นฐานของจักรวาลพระเครื่องมีพลังงานได้เพราะได้รับการประทับข้อมูลที่เป็นมงคลจากผู้มีจิตสำนึกที่พัฒนาแล้วผ่านกระบวนการอธิษฐานจิตอันแน่วแน่ทำให้พระเครื่องกลายเป็นวัตถุที่สั่นพ้องและเหนี่ยวนำข้อมูลดีงามจากสนามพลังแห่งจักรวาลมาสู่ผู้ครอบครองส่วนพลังทางจิตที่สามารถเปลี่ยนแปลงสสารได้นั้นก็เกิดขึ้นจากหลักการเดียวกันคือการใช้เจตจำนงที่เข้มข้นสร้างสนามพลังสร้างสรรค์เพื่อส่งผลกระทบต่อความเป็นจริงในระดับควอนตัมจนปรากฏเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับกายภาพในที่สุดถึงแม้ว่าเออร์วินจะไม่ได้กล่าวถึงพุทธคุณโดยตรงแต่แนวคิดเรื่องจิตสำนึกสากลหรือเอกภาพแห่งจิตสามารถเทียบเคียงได้กับแนวคิดทางพุทธศาสนาได้โดยตรงกล่าวคือเอกภาพแห่งจิตคือบ่อเกิดแห่งพุทธคุณเขากล่าวถึงเอกภาพแห่งจิตซึ่งเป็นสภาวะพื้นฐานของจักรวาลเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่งและเป็นแหล่งรวมของปัญญาและความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดสภาวะนี้เทียบได้กับพุทธภาวะหรือแหล่งที่มาแห่งพุทธคุณอันบริสุทธิ์พระสงฆ์ผู้ทรงศีลคือผู้ที่เข้าถึงสนามพลังผู้ที่มีจิตใจสงบและมีจิตสำนึกที่พัฒนาแล้วเช่นพระเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะสามารถเข้าถึงและเชื่อมต่อกับสนามอาคาชิกและเอกภาพแห่งจิตนี้ได้ง่ายกว่าคนทั่วไปสภาวะจิตของท่านในขณะทำสมาธิหรือสวดมนต์อธิษฐานจิตจะเข้าสู่คลื่นสมองระดับเดลต้าซึ่งเป็นสภาวะที่เกิดการเชื่อมต่อแบบไร้ขีดจำกัดของเทสะได้ดีที่สุดโปรดติดตามตอนที่2ซึ่งเป็นเนื้อหาต่อเนื่องและเป็นตอนจบครับโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากฮิสโตโซนครับ